สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube กัด JR พาทุกท่านมาชมงานขุดสระครับเป็นบ่อเก่านะครับแต่ว่าขุดเพิ่มมาอีกกับเจ้าโกเบลโก้ SK 120ครับAK 120ไซส์โดลเลอร์5ตัวครับแชร์กัน1ตัวไปแท็กของเขาอยู่ที่ประมาณ70 เซนครับบุ้งกีประมาณ 0.5 ครับน้ำหนักของเขาได้อยู่ที่ประมาณ12 ตันโซ่ยังครบนะครับ
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมกันก่อนครับสวัสดีครับ